หลีกเลี่ยงเสียงแดดแค่เป็นวัตถุไวไฟเนาะสไลด์ ดูสิครับน้ำแดงหมดแล้วครับฝนตกเมื่อคืนน้ำจากถ้ำเจียงดาวมานะครับ ลงน้ำปิงลงไปสู่แม่แตงนะครับดูสิครับน้ำแดงอันตรายมากครับโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายครับตายน้ำดูต้นไม้ครับต้นไม้ล้มหมดเลยครับโอ้โหดูครับดู